สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel D Big Bike นะครับวันนี้ผมพามาดูยักษ์เขียวเป็นรถหายากอีกแล้วนะครับแต่บางคนอาจจะเห็นว่าทำไมหน้าตามันดูคุ้นเคยแล้วมันหายากยังไงวันนี้เราอยู่กับเจ้าคันนี้นะครับ Kawasaki Z1000 หลายคนคงงงว่าคำว่า Z1000 ก็ดูตลาดเนี่ยไปไหนมาไหนก็เห็นแต่ Z1000 เต็มไปหมดนะครับแต่ความแรความขลังคันนี้คืออะไรคันข้างหน้านี่คือ Kawasaki Z1000 R Edition นะครับซึ่งบอกได้เลยว่าราคาป้ายแดงของตัว R Edition กับตัวธรรมดาเพิ่มมาเป็นหลักแสนนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาดูกันในคลิปนี้นะครับว่า Z1000 ธรรมดา Z1000 R มันมีอะไรที่แตกต่างกันบ้างรวมถึงโจทย์ที่คนมักจะเข้าใจผิดมากที่สุดนะครับว่า Z1000 เป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ ZX10R มันเป็นยังไงเดี๋ยวมาฟังกันในคลิปนี้นะครับคันข้างหน้านี่คือ Kawasaki Z1000 R นะครับหลักๆเลยถามว่ามันต่างกับตัวธรรมดายังไงได้ปั๊มหน้า Brembo M50โชคหลังที่เป็นเออร์ลินรวมถึงลายที่เป็นตัว R Edition นะครับเดี๋ยวผมพามาดูแต่ละจุดอีกทีนึงนะครับอันนี้พูดโดยรวมก่อนซึ่งมาดูกันที่สเปคโดยรวมของตัว Kawasaki Z1000 ก่อน Z1000 ธรรมดากับ Z1000 R นะครับเป็นรถที่มีพื้นฐานตัวเดียวกันเพียงแต่ตัว R มันใส่ของที่ดีกว่านะครับณตัวเครื่องยนต์เนี่ยหลายคนจะตั้งข้อสังเกตนะครับพิกัด 1000 cc เครื่องยนต์ตัวนี้ต้องเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Kawasaki ZX10R แน่นอนเพราะว่า ZX10R เนี่ยก็อยู่ในพิกัด 1000 cc ของ Kawasaki เหมือนกันแต่ถ้าเรามาดูในสเปคหรือว่าดูในหลายๆอย่างนะอย่าบอกว่าเครื่องมันคนละตัวเลยนะครับเมื่อเทียบกันระหว่างตัว Z1000R รวมถึง ZX10R นะครับ Z1000 ธรรมดารวมถึง Z1000R เนี่ยความจุกระบอกสูบอยู่ที่ 1,043 cc แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 142 แรงม้านะครับที่ 10,000 รอบส่วนแรงบิดสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 111 นิวตันเมตรนะครับที่ 7,300 รอบซึ่งพอเรามาเทียบกับตัว Kawasaki ZX10R นะครับอย่าบอกว่า Kawasaki ZX10Rมีความจุกระบอกสูบที่น้อยกว่า Z1000 อีกความจุกระบอกสูบของ ZX10R นะครับอยู่ที่ 998 cc แต่หลายคนคงสงสัยทำไมมัน cc น้อยกว่าแต่ทำไมแรงม้าของ ZX10R เนี่ยถ้าเป็นสเปคเมืองนอกนะครับอยู่ที่ 200 แรงม้าสเปคเมืองไทยอาจจะอยู่ประมาณ 100 ปลายๆยังไงสเปคไทยที่บอกว่าโดนตอนแรงม้าลงมาเนี่ยก็แรงกว่าเจ้านี่ที่ Z1000 เนี่ยแรงม้าอยู่ที่ 142 ตัวที่ 10,000 รอบนะครับแต่จริงๆอย่างที่ผมบอกนะครับโจทย์การใช้งานมันต่างกันนะตัว Z1000R มันเป็นโจทย์สำหรับคนที่เอาว่าขี่ใช้งานเป็นชีวิตประจำวันขี่เข้าเมืองรถติดๆนะครับออกทริปต่างจังหวัดด้วยกำลัง1,000 ccเอาว่ามันไปเหลือๆแล้วล่ะความคล่องตัวสำหรับการใช้ชีวิตในเมืองนะครับรวมถึงซื้อก๋วยเตี๋ยวกินในซอยณตัว Kawasaki Z1000 รวมถึง Z1000R เนี่ยมันเป็นรถที่ตอบโจทย์การใช้งานที่ค่อนข้างกว้างมากเอาว่าใช้งานเป็นชีวิตประจำวันได้แต่ใน ZX10R โจทย์การใช้งานหลักๆเลยมันเป็นโจทย์เพื่อใช้ในการแข่งขันเลยแต่โอเคมันก็เป็นรถที่ออกแบบมาให้ใช้บนท้องถนนแหละเพียงแต่ลองนึกภาพนะว่าเราขี่รถสปอร์ตหลังค่อมๆเนี่ยไปกินก๋วยเตี๋ยวในซอยการกลับรถอะไรก็ทำได้ลำบากขี่เข้าในเมืองรถติดๆก็ทำได้ลำบากนะด้วยความที่ว่าท่านั่งเนี่ยมันเป็นอารมณ์แบบบอกกับวิ่งความเร็วสูงนะครับหรือวิ่งในสนามแต่โอเคถ้าสายฮาร์ดคอร์ผมก็เห็นหลายคนนะครับซื้อ ZX10R ไปวิ่งขับไปเรียนหนังสือขับไปทำงานนะครับวิ่งสุขุมวิทรถติดเข้าสาทรรถติดก็ทำได้ถ้าเราฮาร์ดคอร์พอแต่เมื่อเทียบกับความสะดวกสบาย Z1000 ยังไงก็สบายกว่าอันนี้พูดกันตามจริงนะครับซึ่งอย่างที่ผมบอกนะตัวนี้หลายคนงงแล้วทำไม 1,043 cc แรงม้าถึงน้อยกว่าตัว ZX10R ที่ 998 cc นะครับจริงๆถ้าเรามาดูจริงๆเนี่ย Z1000R แรงม้าสูงสุดมันมาที่ 10,000 รอบแต่ตัว ZX10R เนี่ยแรงม้าสูงสุดมาที่ประมาณ 12,000 ถึง 13,000 รอบนะครับที่เกือบ200 ตัวนะอย่างที่บอกโจทย์มันไม่เหมือนกันสไตล์ของกำลังของเครื่องยนต์ก็จะต่างกันในตัว Z1000 เนี่ยเครื่องบล็อกนี้ไม่ได้อยู่ในแค่ Z1000 รุ่นเดียวอยู่ใน Ninja 1000 เช่นกันรวมถึงตัว Versys 1000 นะครับซึ่งทุกคนทราบมาดีมันเป็นเครื่องยนต์ที่ออกแบบมาเพื่อสำหรับโจทย์การเดินทางหรือใช้งานกว้างๆอย่างที่ผมพูดในข้างต้นนะครับแต่ ZX10R เนี่ยมันเป็นรถที่ออกแบบมาเผื่อเราวิ่งไปใช้ในสนามหรือใช้เพื่อการแข่งขันเลยเพราะว่าในหลายทัวร์นาเมนต์นะครับหรือเกณฑ์การเข้าแข่งขันเนี่ยในรถของซีรีส์ของ Superbike เนี่ยมักจะจำกัด cc อยู่ที่ไม่เกิน 1,000 cc นะครับซึ่งนี่เลยเป็นสาเหตุนะครับว่าทำไมในคลาส Superbike ที่รถทำออกมาขายในท้องตลาดเนี่ยถึงมี cc ที่ไม่เกิน 1,000 cc จะอยู่ประมาณ 998 999 นะครับก็อยู่ประมาณนี้เพราะว่าถ้าเกิน 1,000 cc เนี่ยบางรายการไม่สามารถลงแข่งขันได้นะครับก็อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนิดนึงแต่โอเคมันก็มีการปรับจูนการทดเกียร์องศาแคมรวมถึง Data ในกล่อง ECU นะครับทำให้แรงม้าเนี่ยมันสามารถรีดออกมาได้เกือบ 200 ตัวนะครับในรถของคลาส Superbike นะครับอันนี้ก็คือรายละเอียดเกี่ยวกับเครื่องยนต์แม่รอซะยาวเลยกลับมาดูที่ Z1000R นะครับ Z1000R นี่คือมี6เกียร์เหมือนรถปกติพื้นฐานจริงๆเครื่องยนต์มันคือตัวเดียวกับ Z1000 ธรรมดาเลยแหละมี Slipper Clutch ละซึ่งในตัว Z1000 เนี่ยถ้าเรามาดูกันในโฉมเอเลี่ยนนะครับหลายคนจะคุ้นหน้าคุ้นตากับโฉมเนี่ยเขาจะเรียกกันว่าหน้าเอเลี่ยนนะครับในบ้านเรามันจะมีตัวที่ยังไม่ Slipper Clutch รวมถึงตัวที่เป็น Slipper Clutch ในตัวที่เป็น Z1000 ธรรมดาสังเกตง่ายๆคือสีเงาชุดสีหรือถังหลายๆอย่างถ้าเป็นสีเงาจะเป็นตัวที่ยังไม่มี Slipper Clutch นะครับหรือเครื่องเทาเครื่องยังไม่ดำนะครับ
แต่ถ้าในตัวเจนที่เป็น Silver Crush แล้วคือเป็นโมเดลของ Z1000 ปีที่ใหม่ขึ้นน่ะสังเกตว่าชุดสีจะทำออกมาเป็นสีด้านแล้วก็สีของเครื่องยนต์ก็คือจะเป็นดำทั้งลูกอย่างนี้นะครับมันก็คือจะได้ตัว Silver Crush แล้วพื้นฐานตัวนี้ก็คือเครื่องยนต์ตัวเดียวกับตัว Z1000 มี Silver Crush นะครับแต่สังเกตที่สีเงาไม่ได้เพราะว่าในตัว Z1000R เนี่ยสังเกตว่าเป็นสีเงาสีเงานะครับซึ่งจริงๆสีเนี่ยและลายเนี่ยมันบ่งบอกชัดเจนเลยว่ามันคือ R Edition นะครับลายนี้จะเห็นอยู่ในตัว R Edition เท่านั้นนะครับเครื่องยนต์ระบายความร้อนด้วยหม้อน้ำนะครับเหมือนรถปกติทั่วไปยังไม่มี Quick Shifter นะครับขับเคลื่อนล้อหลังชุด Final Drive ด้วยโซ่สเตอร์อยู่ฝั่งซ้ายเหมือนรถปกติทั่วไปนะครับต่อมาผมมาค่อมให้ดูเลยดีกว่ามิติของรถนะครับในตัว Kawasaki Z1000 รวมถึง Z1000R เนี่ยความสูงจากเบาะถึงพื้นอยู่ที่ 81.5 เซนติเมตรนะครับก็มาตรฐานรถทั่วไปแต่ถามว่าในตัวที่ถ้าใครดูจากคลิปที่แล้ว MT09 คลิปล่าสุดนะครับ MT09 เนี่ยมีส่วนสูงของเบาะที่ 82 เซนติเมตรซึ่งสูงกว่า Z1000 นะครับแต่ทำไมมาดูที่ฟีลลิ่งของขา MT09 เนี่ยส้นเท้าผมถึงพื้นนะแต่ในตัว Z1000R เนี่ยผมมีการเขย่งนิดนึงคือแต่อุ้มเท้าเนี่ยถึงเกือบเต็มแล้วแหละแต่ส้นเท้าไม่ถึงนะครับหลายคนงงอ้าวแล้วมา MT09 มาดูในสเปคชีทเนี่ยความสูงมันเยอะกว่าครึ่งเซนแต่ทำไมในตัวรถ Z1000 ผมถึงขาไม่เต็มพื้นเหมือนในตัว MT09 นะครับด้วยความกว้างของเบาะเนี่ย MT09 เบาะจะบางกว่า Z1000 เนี่ยมันจะลมหนาขึ้นมานิดนึงนะครับออกข้างขึ้นมานิดนึงด้วยคำว่าเครื่องยนต์มันเป็น4สูบเรียงเครื่องมันจะค่อนข้างกว้างนะครับเมื่อเทียบกัน MT09 มัน3สูบเครื่องมันก็แคบไปนิดนึงเบาะมันก็เลยเหมือนบีบลงมาแคบได้นิดนึงนะครับแต่จริงฟีลลิ่งก็ไม่ต่างเท่าไหร่หรอกนิดนึงนะครับซึ่งในอารมณ์ของ Z1000 นะครับถ้าเราอยู่ในท่านั่งของการสแตนด์บายจอดติดไฟแดงเนี่ยเอาขาขวาขึ้นมาแตะบนเบรกนะครับส้นเท้าเราสไลด์ก้นนิดนึงรู้สึกแค่นิดเดียวนะครับส้นเท้าซ้ายเนี่ยเราถึงพื้นแบบสบายๆเลยก็ไม่ได้ซีเรียสนะครับมันจะมีโจทย์ตรงที่ว่าคนมักจะมาเทียบเนี่ย Z800 Z900 Z1000 เนี่ยมันต่างกันเยอะไหมสำหรับท่านั่งหรือคนที่ยังไม่เคยคล่อมนะครับอยากบอกว่าณ3รุ่นนี้ไปกันคนละทิศเลยความลงตัวผมว่า Z1000 เนี่ยออกแบบมาได้ลงตัวที่สุด Z800 ถ้าเกิดใครเคยขี่จะรู้ดีว่ามันสูงมากและหนักมาก Z900 เนี่ยมีน้ำหนักที่เบาลงมากว่า Z800 เยอะพอสมควรแต่สิ่งที่รู้สึกต่างเลยใน Z900 เนี่ยส้นเท้าผมเนี่ยถึงพื้นเลยถึงยิ่งกว่า MT09 อีกซึ่งพอเรามาดูใน Z1000 เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์เขย่งนิดนึงแต่โดยส่วนตัวผมว่าถ้านั่ง Z1000 มันออกแบบมาลงตัวที่สุดผมว่ามันกำลังดีอารมณ์ Z800 สูงไป Z900 ก็เตี้ยไปแต่ส่วน Z1000 เนี่ยกำลังดีจริงๆแล้วบาลานซ์รถเนี่ยอยากจะบอกว่าตัว Z1000 ทำบาลานซ์รถออกมาได้ดีมากๆในที่นี้คืออะไรด้วยน้ำหนักเนี่ยกับความรู้สึกหนักต้องแยกกันนะว่าน้ำหนักของสเปคชีทกับความรู้สึกคำว่าหนักนะครับ Kawasaki Z1000 นะครับน้ำหนักอยู่ที่221โลซึ่งถ้าเกิดเรามาดูมาเปรียบเทียบกันเนี่ยระหว่างตัว Z800 Z900 รวมถึง Z1000 เนี่ยน้ำหนักออกมาค่อนข้างใกล้เคียงกันมากอยู่มัน200กว่าโลเนี่ยแต่ฟีลลิ่งความรู้สึกหนักใช้คำว่าฟีลลิ่งความรู้สึกหนักนะครับ Z800 เนี่ยรู้สึกหนักที่สุดแต่ในตัว Z1000 เนี่ยจะรู้สึกเลยว่ารถมันเบามากการขับขี่การวิ่งในเมืองรถติดๆเนี่ยทำได้ดีผมว่าทำได้ดีกว่าตัว Z800 รวมถึง Z900 เลยนะทั้งนี้น้ำหนักเนี่ยมันก็ใกล้เคียงกันเลยนะอันนี้ก็มันคือเรื่องการวางบาลานซ์ของตัวรถนะครับก็ถือว่าเป็นรถที่ค่อนข้างขับขี่ง่ายนะครับในตัว Kawasaki Z1000 ต่อมาเรามาดูในส่วนของเบาะคนซ้อนนะครับเบาะของตัว Z1000 ก็จะเหมือนในตัว Z800 รวมถึง Z900 นะครับที่เป็นเบาะ2ชั้นหรือเบาะ2ตอนนะครับก็ฟีลลิ่งเดียวกันเลยแหละเมื่อเทียบกันนะครับ800 900 พันซีมันจะต่างชั้นขึ้นมานิดนึงถ้านั่งก็ยังอบเอวกันได้อยู่นะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันต่างกันมากซึ่งอารมณ์ฟีลลิ่งของเบาะเนี่ยโอเคมันก็เป็นฟีลลิ่งที่มันสูง2ชั้นขึ้นมาแต่ทรงของเบาะรู้สึกว่ามันมีความต่างกันนะครับในตัว Z1000 รู้สึกว่าปีกมันจะบานออกมารับกับเนื้อก้นเราถ้าในตัว Z800 นะปีกมันจะตกแต่ในตัว Z900 เนี่ยปีกมันจะเป็นสันขึ้นมาแต่ส่วนตัวผมว่าณตัว Z1000 เนี่ยก็คือรับก้นมาได้ค่อนข้างเต็มกว่านะครับแต่ความรู้สึกสูงของคนซ้อนนะครับก็รู้สึกว่าใกล้เคียงกันแหละ Z800 Z900 Z1000 นะครับขอเสริมเพิ่มเติมตรงนี้นิดนึงพอดีในคอมเมนต์ก่อนมีคนถามเข้ามานะครับหลายคนถามว่าทำไมพักเท้าต้องพับได้ครับในตัวพักเท้าหลังเนี่ยเอาไว้พับเก็บเนี้ยปกติเลยนะครับเวลาเราขับคนเดียวมันจะได้ดูไม่เทินฮะแต่ในตัวคนขับทำไมต้องพับอย่างนี้ได้ผมเคยพูดแล้วไอ้ติ่งเนี้ยถามว่ามันคือมีหน้าที่ทำอะไรมันมีหน้าที่สำหรับเป็นเซ็นเซอร์ว่าหมดหน้ายางนะครับถ้าเราแบนโค้งจนกระทั่งติ่งเนี้ยคูดพื้นเมื่อไหร่นั่นแปลว่าหน้ายางเราหมดแล้วนะครับลงไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วซึ่งถ้าลงกว่านี้ก็คือจะพลิกละแต่ทำไมมันถึงต้องให้ตัวก็เหมือนกันครับพอมันแตะพื้นก็คือมันต้องมีให้ตัวนิดนึงซึ่งถ้ามันแข็งเลยมันแข็งเลยบางทีเรา
ขูดพื้นมันอาจจะเสียจังหวะนะครับหรือไปสะดุดเนี่ยมันอาจจะทำให้เราตกใจได้มันก็เลยเหมือนมีให้ตัวนิดนึงจังหวะที่มันขูดพื้นมันก็จะยกตัวเองขึ้นมานิดนึงให้เรารู้นะว่าหมดหน้ายางละซึ่งจะต่างกันในตัวเกียร์โยงนะครับที่พักเท้าเนี่ยมันจะสูงขึ้นมาแล้วสังเกตว่าพักเท้าจะไม่สามารถพับอย่างนี้ได้ละมันจะเป็นด้ามออกมาเลยเพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยเราไม่สามารถใช้ตัวปลายเป็นตัวเซ็นเซอร์ได้แล้วถ้าปลายของเกียร์โยงถึงพื้นเมื่อไหร่แปลว่ารถเรากิ้งเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งเซ็นเซอร์หมดหน้ายางเนี่ยจะเปลี่ยนจากติ่งนี้เป็นเข่าเราแทนถ้าเราทิ้งเข่าเช็ดพื้นเมื่อไหร่เนี่ยแปลว่าหมดหน้ายางแล้วอันนี้ก็เป็นขั้นกว่าขึ้นไปอีกกับอีกจุดหนึ่งที่ผมว่ามองว่ามันทำให้ทำได้ง่ายนะครับกรณีเนี่ยเราจะเข็นรถถอยหลังเนี่ยสังเกตว่าเวลาเราเข็นรถถอยหลังเนี่ยถ้าพักเท้ามันแข็งเลยเราจะรู้สึกว่ามีพื้นที่ให้เราเหวี่ยงขาน้อยนะครับแต่พอเนี่ยเราเข็นรถถอยหลังเนี่ยพอพักเท้ามันพับได้มันก็จะทำได้ง่ายนะครับอันนี้ก็เป็นรายละเอียดนิดนึงพอดีมีคนถามเข้ามาในคอมเมนต์ก่อนนะครับต่อมาเรามาดูกันที่ชุดช่วงล่างนะครับเริ่มจากล้อหน้าเหมือนเดิมเห็นเด่นชัดที่สุดในตัว R ได้ปั๊ม Brembo M50 นะครับซึ่งปั๊ม Brembo M50 เนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ในตัว Kawasaki ZX10R เช่นกันนะครับ Brembo M50 เนี่ยส่วนใหญ่เรามักจะเห็นอยู่ในรถยุโรปอย่างรถดูคาตินะครับพวก1199 12ก็เอาว่าราคารถหลักล้านของดูคาติเนี่ยก็จะใส่ปั๊มตัวนี้แต่พานิเกเล่ V4 ในยุคปัจจุบันเนี่ยจะเป็น M50 เหมือนกันแต่จะเป็นโมเดลใหม่เลยนะครับตัวนี้ยังเป็นโมเดลที่ก่อนหน้านั้นนิดนึงก่อนปัจจุบันนิดนึงนะครับปั๊ม Brembo M50 เนี่ยฟีลลิ่งการเบรกมันจะได้ความนุ่มนวลอารมณ์ขับความเร็วสูงๆเนี่ยอารมณ์มันจะเบรกเหมือนดูดลงพื้นไปเลยนะครับซึ่งมันจะฟีลลิ่งดีกว่าในปั๊มปกติทั่วไปนะครับขนาดจานเบรก310มิลลิเมตรนะครับเป็นดิสคู่จานคู่นะครับโชคหน้าเป็นขายยึดแบบ Radiant Mount นะครับของโชว่าตัวนี้ก็เห็นอยู่ในตัว Z1000 ปกติแล้วและนะตัวรถเนี่ยได้สายถักติดมาจากโรงงานเลยนะครับขนาดเบอร์ยาง120 70 ZR ขอบ17นะครับระบบเบรกก็คือจะมี ABS เป็นพื้นฐานนะครับเซ็นเซอร์ความเร็วของล้อหน้าจะอยู่ในดิสฝั่งซ้ายนะฝั่งขวาจะไม่เห็นต่อมาดูที่ชุดล้อหลังนะครับโชคจะวางอยู่ตำแหน่งนี้วางเฉียงเกือบจะนอนและอารมณ์เหมือนในตัว Z900 นะครับในตัว R ก็จะได้โชคเออร์ลินนะครับอันนี้ก็คือเป็นความพิเศษของตัว R แล้วเห็นโชคสีทองๆนั่นคือทุกคนทราบเดี๋ยวว่ามันคือเออร์ลินนะครับสามารถปรับแข็งอ่อนได้อาร์มหลังยังเป็นดับเบิลสวิงอาร์มอยู่นะครับไม่ใช่โปรอาร์มปั๊มเบรกหลังเป็นลูกสูบพอร์ตเดียวนะครับพอร์ตโตอยู่ด้านใต้ฝั่งนี้นะครับขนาดจานเบรกอยู่ที่250มิลนะครับเซ็นเซอร์จับความเร็วที่ใช้ในการคำนวณ ABS ก็อยู่ฝั่งนี้ปกตินะครับขนาดเบอร์ยางนะครับ190 50 ZR ขอบ17นะครับก็มาตรฐานเหมือนในตัวรถสปอร์ตทั่วไปรวมถึง Kawasaki Z1000 ธรรมดานะครับเห็นม่วงๆนี่ท่อไทเทเนียมนะครับเป็นท่อแต่งถ้าท่อเดิมมันจะเป็นออกคู่ซ้ายขวานะครับแต่นี้เหลือข้างเดียวละต่อมาผมมาสตาร์ทให้ฟังเลยนะครับท่อมันจะลั่นๆหน่อยอย่างที่ผมบอกนะครับเพราะเป็นท่อไทเทเนียมอยู่ฝั่งขวาฝั่งเดียวละอันนี้ประมาณ 6,000 รอบนะครับ 8,000 รอบ 10,000 รอบ 11 รอบโดยประมาณแล้วกันเสียงมันจะแสบๆหูหน่อยซึ่งจริงๆถ้าเป็นท่อเดิมเนี่ยมันจะมีพักกลางอยู่ด้านล่างนะครับลูกใหญ่ๆที่ใช้ซับเสียงแล้วปลายท่อเนี่ยมันจะออกซ้ายขวานะครับเสียงมันจะนุ่มทุ้มกว่านี้แต่พอเป็นท่อออกข้างขวาข้างเดียวเนี่ยมันเลยลั่นๆหน่อยต่อมาดูในโซนด้านปัดเรือนไม้นะครับกุญแจเป็นกุญแจชิปนะครับก็หน้าตากุญแจก็เหมือนใน Z1000 ธรรมดาเลยบิดออนมามันก็จะมีวิ่งนะครับจอเนี่ยจะแบ่งเป็น2แถบนะครับแถบล่างคือจะเป็นดิจิตอลขาวดำนะครับแต่ที่ผมชอบคือ LED ด้านบนมันจะแบ่งวัดรอบเป็น2ตอนคล้ายๆในตัว Kawasaki Z1000 ปกตินะครับสังเกตว่า 1-3,000 รอบเนี่ยจะโชว์อยู่ด้านล่างแต่ถ้าเกิดรอบเราสูงขึ้นเห็นไหมตั้งแต่ 4,000 รอบขึ้นไปมันจะโชว์เป็นเม็ด LED อยู่ด้านบนอันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ผมว่ามันเท่ดีนะมันเฟี้ยวดีปกติสังเกตว่ามันจะอยู่ในอันเดียวกันความเร็วนะครับอันนี้คือมาตรวัดความเร็วนาฬิการะดับเกณฑ์น้ำมันนะครับแล้วก็ตัว N นี่ไฟบอกตำแหน่งเกียร์เวลาเราตบ1 2 3 4 5 6ก็จะมีไฟบอกตำแหน่งนี้นะครับเนี่ยด้านข้างมันก็จะมีพวกไฟ ABS ไฟเครื่องยนต์โชว์นะครับรวมถึงไฟเกียร์ว่างตำแหน่งนี้นะครับแล้วก็ไฟสีแดงๆนี่นะครับอันเนี้ยจะต้องสังเกตนิดนึงมันไม่ค่อยโชว์หรอกมันจะโชว์ก็ต่อเมื่อเราดับเครื่องนะเพราะว่าสังเกตถ้าดูดีๆมันจะมีตัวเกแรงดันโชว์ขึ้นเพราะว่าผมไม่ได้สตาร์ทรถนะครับมันเลยโชว์แต่พอเราสตาร์ทปุ๊บแรงดันกลับมาเหมือนเดิมปุ๊บไฟจะดับแล้วก็ตัวไอ้นี่มันจะดับลงไปแต่จุดนี้นอกจากบอกเกแรงดันน้ำมันเครื่องแล้วมันยังบอกรวมถึงตัวอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นรวมถึงแบตด้วยแล้วก็กุญแจด้วยนะครับแต่สังเกตดีๆเอาง่ายเวลาถ้าเกิดเราสตาร์ทรถขับขี่อยู่เนี่ยไอ้ไฟเหลืองโชว์เนี่ยยังพอขับได้แต่ถ้าไฟสีแดงโชว์เมื่อไหร่ต้องจอดทันทีนะครับแล้วเราต้องมาเพ่งนิดนึงว่าสัญลักษณ์ที่มันโชว์เนี่ยมันอินดิเคเตอร์ของตัวอะไรนะว่าจะเป็นแรงดันน้ำมันเครื่องอุณหภูมิน้ำหล่อเย็นรวมถึงตัวพวกกุญแจหรือว่าแบตเตอรี่นะครับก็จะโชว์อยู่ในเม็ดเนี้ยแต่มันจะดูยากหน่อยแล้วพวกนี้ก็กดทิปนะครับจับทิป A ทิป B ทั่วไปคันนี้วิ่งแค่645กิโลเท่านั้นเองนะเป็นมือ2ที่ร้านดีเจริญยนต์อีกแล้วนะครับอันนี้ก็คือข้อมูลโดยประมาณนะครับของ Kawasaki
Z1000 รวมถึง Z1000R นะครับจริงๆคลิปนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอารมณ์พามารีวิวในตัว Z1000 มากกว่าแหละเพราะว่าจริงๆมันพื้นฐานเดียวกันแต่อย่างที่ผมบอกนะครับในตัว R Edition สิ่งที่มีเพิ่มเติมมาปั๊มเบรก Brembo M50 โชคหลังที่เป็นเออร์ลินรวมถึงสีและลายนะครับที่มันเป็นตัวบ่งบอกสติ๊กเกอร์บ่งบอกชัดเจนว่ามันคือ R Edition นะครับนอกนั้นพื้นฐานโดยรวมมันคือตัวเดียวกันแหละระหว่างตัว Z1000 กับ Z1000R นะครับก็เหมากันอยู่ในคลิปนี้เลยละกันโจทย์การใช้งานอย่างที่ผมบอกนะครับมันก็เหมาะกับคนที่ใช้งานค่อนข้างกว้างสไตล์ของ Naked Bike เนี่ยขี่ในเมืองก็ได้กินก๋วยเตี๋ยวกลางซอยก็ได้ออกต่างจังหวัดก็ได้นะครับสำหรับเรื่องของราคาป้ายแดงนี่รู้สึก Z1000R จะอยู่ประมาณ 700,000 นะครับราคาค่อนข้างจะเบียดในตัว ZX10R เลยมันก็เป็นโจทย์ที่คนต้องเลือกแล้วว่าในงบที่ใกล้เคียงกันอยากขี่สปอร์ตหรืออยากขี่นักเก็ตนะครับแต่เอาจริงๆผมว่าพูดถึงความแรงเนี่ย ZX10R อาจจะเยอะหน่อยแต่ถ้าพูดถึงตัว Z1000R ถ้า Z1000 ธรรมดาอาจจะเยอะกว่า ZX10R อีกแต่พูดถึงตัว Z1000R นะครับรถมันค่อนข้างมีความขลังด้วยคำว่ารถในตลาดมันไม่ค่อยเยอะนะครับก็อันนี้อยู่ที่โจทย์ละว่าแต่ละคนจะชอบอะไรกันยังไงนะครับเรื่องราคารถมือสองคันนี้อยากบอกว่าผมขายไปแล้วเหมือนเดิมนะครับขายภายใน1วันเลยเพราะว่าจากราคารถใหม่ลงมาเป็นมือสองเนี่ย600 กว่าโลก็ถูกลงไป 200,000 กว่าบาทคันนี้มันไปละจุดประสงค์ในการทำคลิปเนี่ยอยากจะเอาเรื่องราวมาแบ่งปันมากกว่าอยากจะพาทุกคนมาชมในรถสวยๆนะครับพอดีเรามีโอกาสได้ซื้อเข้ามาก็อยากจะมาแบ่งปันเรื่องราวให้ทุกคนชมนะครับแต่สำหรับคนที่บอกว่าอยากซื้อเหลือเกินแม่คิดว่าคลิปนี้เนี่ยคือคลิปขายของก็สามารถเข้าไปดูราคารถมือสองนะครับไม่ว่าจะเป็นเอาว่าทุก Kawasaki รวมถึง Kawasaki Z1000 นะครับได้ที่หน้าเว็บไซต์ www.dbigbike.com หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google ค้นหาคำว่า Big Bike คุณจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับสำหรับคนที่ขี้เกียจหาง่ายที่สุดเดี๋ยวผมแปะราคาไว้ใต้ลิงก์ใน YouTube Channel D Big Bike นี่เหมือนเดิมนะครับเหมือนเดิมสำหรับคนที่ขับรถรุ่นนี้อยู่ Kawasaki Z1000 ไม่จำเป็นต้องเป็นตัว R ด้วยหรือเป็นตัว R ก็ได้นะครับท่านอื่นอยากเสนอข้อมูลเพิ่มเติมแบ่งปันกันมาใต้คอมเมนต์ใน YouTube Channel นี้ได้เหมือนเดิมนะครับถูกใจอย่าลืมกดไลค์ชอบใจอย่าลืมกด Subscribe นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับซึ่งด้วยกำลังของเครื่องยนต์นะครับกำลังของเครื่องยนต์1,000 cc นะครับกำลังของเครื่องยนต์1,000 cc